มีเพลงที่เขาแต่งในทํานองที่ว่าผู้ชายนี่ก็มีลูกมีเมียแล้วว่างั้นเถอะคือมีโซ่ทองคล้องอยู่แล้วเนี่ยแต่ไปเจอผู้หญิงที่มีเสน่ห์แม่มันดูยังไงมันก็ถูกโรคไปหมดเลยเกิดนึกรักขึ้นมาก็เขาก็สุดที่จะหักห้ามใจนะแต่ไปติดอยู่นิดเดียวคือเขายึดถือในทางพวกศีลธรรมอะไรพวกนั้นเขาก็เลย เฉยๆไปว่ามางี้ท่านร้องอ๋อไหมเนี่ยว่าเราจะเปิดเพลงอะไรมีเพลงอยู่เพลงครับท่านชื่อว่าสุดห้ามใจรักคุณดำรงเกตรชนเป็นผู้แต่งอันนี้ก็เอาพฤติกรรมของมนุษย์เราซึ่งเป็นบุตุชนเนี่ยมีรักมีเกลียดมีโกรธมีหลงเอามาแต่งเป็นเพลงท่านเคยไหมท่านที่มีเมียมีลูกแล้วเนี่ยไปเจอผู้หญิงที่มันสวยมีเสน่ห์โอ้ยถูกใจเหลือเกินเนี่ยก็อยากจะได้มาอย่างว่าเป็นฟงเป็นแฟนเป็นเมียไปโน่นเลยแต่ว่ามันติดที่ว่ามีครอบครัวแล้วเนี่ยเพลงนี้เขาสรุปได้ความว่าอย่างนี้อ้าวต่อไปนี้ก็ฟังคุณสุเทพร้องให้ฟังสุดห้ามใจรักห้ามใจรักลืมคุณไม่ลงหลงไหลคุณจนอารมณ์ปั่นป่วนเพราะความงามที่ชวนคิดเสน่ห์เพริ่มพราวสมส่วนเย้ายวนเหลือเกินยอดพระทูหักใจหมดแล้วยังลืมไม่ลงหลงเพ้อเผลอไพลพาใจหดหู่ถึงผมจะมีเมียแล้วยังห้ามหัวใจไม่อยู่ชมตรูคุณสวยบาดใจผมเสียดายที่ผมมีครอบครัวแล้วกลัวผิดแนวศีลธรรมก็เหลือจะคงฝืนใจหาทางลองคงอารมณ์คงไม่ไหวเผลอใจรักคุณทุ่มสูตัดรักผมที่มีต่อคุณผมหลงรักคุณรักจนหนักหน่วงถึงผมจะมีคู่ครองมีโซ่สายทองเป็นห่วงรักคุณท่วมสวงผมสุดห้ามใจรักคุณท่วมสวงผมสุดห้ามใจ